นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับพบกับผมกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับต่อเนื่องจากข่าวเย็นประเด็นร้อนกันเลยนะครับวันนี้เข้มข้นกันต่อเนื่องครับทั้งเรื่องของการเมืองวันนี้มีความเคลื่อนไหวต่างๆนานามากมายวิเคราะห์กันครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของพรรคพลังประชารัฐบิ๊กป้อมประกาศถอนตัวออกจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคครับและขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยวันนี้ก็ประกาศนโยบายเพื่อที่จะหวังช่วงชิงพื้นที่ในการสู้ศึกเลือกตั้ง 69 ที่กำลังจะมาถึงนี้อีกเรื่องสำคัญวันนี้ต้องคุยกันครับเป็นเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งวันนี้เองก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่ากัมพูชายังไม่สิ้นสภาพภัยคุกคามยังมีการสู้รบมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างจังหวัดสระแก้ววันนี้เราเองยึดคืนพื้นที่กลับมาได้2พื้นที่บ้านคลองแผงบ้านหนองยาแก้วแต่กัมพูชาเขาก็ไม่ยอมพยายามที่จะสู้รบมาอย่างต่อเนื่องไม่ต่างกับพื้นที่จังหวัดอีสานใต้ก็ยังหนักหน่วงนะครับเมื่อสักครู่เห็นภาพผู้สื่อข่าวช่อง 7 HD ของเรารายงานสดทั้งที่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นที่สุดแล้วเราจะได้ของขวัญปีใหม่หรือเปล่ากัมพูชาจะยอมยกธงขาวจะยอมไม่มีการเปิดฉากต่อสู้อีกหรือไม่นะครับรวมไปถึงวันนี้การประชุม GBC คณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่จังหวัดจันทบุรีด้วยที่สุดแล้วกัมพูชามาตามนัดนะครับวิเคราะห์มองไปข้างหน้าว่าที่สุดแล้วการประชุมครั้งนี้จะนำไปสู่สันติภาพได้หรือไม่นะครับวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ2ท่านนะครับมาพูดคุยกันท่านแรกครับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการอิสระและผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคงนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับและด้านขวามือของผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โหวันนี้มาพูดคุยกันนะครับทั้งเรื่องชายแดนและก็เรื่องการเมืองเอาเรื่องชายแดนก่อนเลยครับต้องถามอาจารย์ปณิธานที่สุดแล้วกัมพูชาเขาไม่เบี้ยวนะการประชุมตอนแรกนัดไว้ 4 โมงเย็นอาจารย์วันวิชิตมา 4 โมงเย็น 25 นาทีก็มีภาพปรากฏมาแล้วว่าเข้าห้องประชุมพูดคุยกันคาดหวังได้ไหมกับการประชุมครั้งนี้ครับอาจารย์ก็ได้นิดหน่อยนะครับที่จริงเสียงไม่ค่อยมีครับอาจารย์สอดคล้องกับที่แฟนคลับบอกว่าอย่าพูดมากทำไมอาจารย์ช่วงนี้ทหารเขาปฏิบัติการอย่าไปเปิดแผนอะไรอย่าไปพูดเยอะใช่ไหมครับเดี๋ยวอาจจะโดนฟ้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่านักวิชาการก็ต้องพูดน้อยๆช่วงนี้แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจำเป็นที่เราในฐานะที่เป็นประชาชนก็ต้องได้ความรู้จากเรื่องนี้ด้วยนิดหน่อยก็เอาเป็นว่าตามที่คุณกายถามแล้วกันครับคือไม่มากเพราะว่าของเขาเนี่ยใช้วิธีการถ่วงเวลาเรานะครับอันนี้พูดจาก3ครั้ง GBC รอบแรกพอเราตกลงที่กัวลาลัมเปอร์ได้ไปประชุมกันนะครับเรื่องทำข้อตกลง13ข้อช่วงแรกจะมีคณะสังเกตการณ์ชั่วคราวตอนนั้นเดือนสิงหานะครับก็เรายื่นเข้าไปเยอะนะครับก็คุยไปคุยมาก็ต้องมากำหนดรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเดือนกันยายนวันที่ต้นเดือนนะครับตอนนั้นก็เหลือ5ข้อแล้วก็มีคณะผู้สังเกตการณ์ที่ชัดเจนขึ้น IoT แล้วก็ไม่สำเร็จก็มาถึงเดือนตุลาคมวันที่23อันนั้นก็เหลือ4ข้อถอดเอาเรื่องบ้านหนองจานออกตอนนั้นแต่มีเรื่องทุ่นระเบิดมีเรื่องแก๊งสแกมเมอร์มีเรื่องถอนกำลังหนักอาวุธหนักนะครับคือทั้งหมดเหล่านี้ยุ่งยากมากเพราะว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยตอนนั้นก็ชัดเจนว่าถ่วงเวลาเรานะครับแล้วก็ต้องการให้โลกปิดล้อมเรามากขึ้นนะครับแต่เขาไม่คิดว่าเราจะปฏิบัติการทางการทหารได้ดีเท่านี้ตอนนี้ก็ถ่วงเวลาเราอีกแต่ถึงจะถ่วงยังไงเนี่ยมันมีกรอบใหญ่ของอาเซียนนะครับที่ประชุมกันไปแล้วแล้วถ้าได้ดูแถลงการของอาเซียนที่เป็นของประธานไม่ใช่แถลงการกลางแถลงการกลางเนี่ยเขาจะต้องสุภาพเรียบร้อยเหมือนเป็นทางการทูตแต่ของประธานเนี่ยพูดชัดว่ามันได้ตกลงที่จะเดินกลับไปสู่การหยุดยิงแล้วทันทีด้วยแต่ว่าให้เริ่มที่ GBC ตามข้อเสนอของกัมพูชาแล้วเขาใช้2คำโดยเร็วให้ไปดูเรื่องกลไกใหม่ๆโดยเร็วกลไกที่วันนี้คืนนี้จะคุยกันอาจารย์มาวิชิตเดี๋ยวจะบอกเราวงในว่าไอ้กลไกคืออะไร2ก็คือการตรวจสอบที่ท่านเสียศักดิ์พูดก็คือ monitoring ก็ใช้ภาษาอังกฤษว่ามันจะมอนิเตอร์ยังไงจะถอนจากตรงไหนจะหันหลังกลับได้ไหมมันจะลดกันมาเพราะคราวนี้พื้นที่เปลี่ยนไปเยอะสมรภูมิเปลี่ยนไปแล้วหลายฝ่ายก็เอา
อุปกรณ์ทหารมาส่องดูเยอะนะครับยุโรปก็มาอเมริกันนะครับญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นคราวนี้ที่บอกว่าไม่มากเพราะว่ามันน่าจะซับซ้อนกว่าเดิมอีกแต่ถึงซับซ้อนไงก็ต้องเดินเพราะว่าทุกฝ่ายพูดเสียงดังเลยทั้งสหรัฐทั้งจีนญี่ปุ่นก็ออกมานะครับรอบนี้คราวที่แล้วไม่ออกออกมาอังกฤษก็มากันหมดซึ่งก็ดีกับเราเหมือนกันแต่ว่าทอดเวลาก็ดีกับเราเราก็จะได้ปฏิบัติการให้ดีขึ้นเพราะว่าเราก็นึกไม่ถึงว่าที่สระแก้วเนี่ยเราคือเรานั่งข้างหลังนะเราคือทหารเขารู้อยู่แล้วคือเขาโยกกำลังเข้ามาเพื่อที่จะกดดันเราเพราะว่ากำลังทางพื้นที่อื่นเนี่ยเขาแพ้แล้วต่อสู้ไม่ได้แต่ว่าที่เหลืออยู่เนี่ยจะหนักเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยระหว่างที่คุยไปก็ต้องลบไประหว่างที่เจรจาไปแล้วคนก็อาจจะงงเล็กน้อยอ้าวแล้วตกลงเจรจาไหมเจรจาครับแต่ว่ายังไม่มีข้อยุติพอเสร็จหมดแล้วน่าจะต้องกลับไปที่อาเซียนและให้ทั้งสองประเทศเนี่ยประกาศวันเวลาชัดเจนและที่น่าเป็นห่วงก็น่าจะกลับไปที่ RBC ที่คณะทหารเพื่อนำไปปฏิบัติจริงๆคุณกายครับมันยังอีกหลายขั้นตอนเดี๋ยวชาวบ้านก็ถามแล้วปีใหม่จะกลับบ้านได้ไหมเดี๋ยวให้คุณอาจารย์วันวิชิตบอกแต่ผมเนี่ยอยากจะกลับบางพื้นที่ที่ไม่ลบแล้วเนี่ยถ้าเปิดได้ก็ควรกลับตอนนี้ก็เริ่มกลับไปแล้วเหมือนกันใช่ครับเขาก็เตือนว่าให้เตรียมตัวที่จะกลับนะครับตรงไหนที่ชัดเจนแล้วเขาเข้ามาไม่ได้ตรงไหนที่ชัดเจนแล้วว่าเขายอมแพ้จริงๆก็กลับอันนี้บวกลบแล้วเขาบอกว่าตัวเลขอาจจะ 70% ถึง 90% ตัวเลขเหล่านี้ก็ต้องให้คนข้างในพูดนะครับ 70% ก็ยังไม่ค่อยดีถ้า 80-90% มันถือว่าปลอดภัยฟังจากอาจารย์ปณิธานพูดแบบนี้คือวันนี้สถานการณ์ไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมาเราเองคนไทยบอกว่าโอ้โหก็คุยกันไว้ใจกัมพูชาไม่ได้นะฟังเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่าบริบทเปลี่ยนไปแต่วันนี้ถือว่าเป็นการนับหนึ่งอีกครั้งที่จะหวนกลับคืนสู่โต๊ะเจรจาสันติภาพทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาครับอาจารย์วันวิชิตครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกอึดอัดเมื่อเจอข่าวแบบนี้อย่างที่ท่านอาจารย์ปณิธานว่าไอ้เรื่องนี้คือต้องนับหนึ่งกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อมาทบทวนการประชุมหลายทุกนัดทุกระดับเนี่ยก็การดำเนินการของกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตรงและจริงตามที่เราพอใจหรือตามที่คาดหวังไว้ดังนั้นการที่เข้ามาก็ยังดีแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้สู่ว่ากลไกอาเซียนยังทำงานได้อยู่ก็ยังว่าทั้งสองชาติก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ความเป็นสมาชิกในอาเซียนเพราะว่าอย่าลืมว่าเหลือประมาณเวลา1 สัปดาห์ที่ท่านประธานอาเซียนในชาติปัจจุบันคือมาเลเซียจะสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งวาระไปเป็นที่ฟิลิปปินส์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนดังนั้นความขัดแย้งหรือการตึงเครียดเนี่ยมันก็ยังดำรงอยู่ไปถึงท่านประธานอาเซียนชาติต่อไปที่ต้องทำมีบทบาทดังนั้นก็คือทำให้รักษาบรรยากาศส่วนเงื่อนไขอย่างที่เราทราบว่ากัมพูชาเองนะครับจะรับตามข้อเสนอของไทยได้ไหมเอาง่ายๆเราก็เห็นในการปฏิบัติการในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับที่กัมพูชาใช้เครื่องยิง BM-21 ยิงออกมาจากแหล่งชุมชนที่พักอาศัยของพลเรือนในกัมพูชาหรือแม้กระทั่งพื้นที่ศาสนสถานอย่างวัดอย่างเมนเนี่ยอย่าง BM-21 ยิงเสร็จปุ๊บถอยไปอยู่ใกล้เมนใกล้วัดเลยเพราะเขาคิดว่าในโบราณสถานหรือพื้นที่ศาสนสถานเนี่ยกองทัพไทยก็จะระมัดระวังจะไม่ให้เกิดความรู้สึกกระทบต่อการใช้ชีวิตหรือโดยเฉพาะทรัพย์สินชีวิตของพลเรือนนะครับเราเน้นพื้นที่เป้าหมายทหารดังนั้นไอ้เงื่อนไขแบบนี้กัมพูชาจะทำได้หรือไม่ทำแล้วเขาจะเสียเปรียบนั่นก็แน่นอนในทางยุทธวิธีเขาต้องย่อมเสียเปรียบแต่ผมต้องมองอย่างนี้ว่าการพูดคุยเนี่ยเราเป็นการหยิบยื่นข้อเสนอให้เขาไปปฏิบัติซึ่งหลายข้อเราก็เห็นเขาไม่สามารถแล้วก็กระทบและผิดเงื่อนไขนะครับต่างๆอย่างเช่นการวางกำลังในพื้นที่โบราณสถานนะครับไม่ว่าปราสาทตาควายก็ดีปราสาทบนปราสาทเขาพระวิหารก็ดีนะครับใช้พื้นที่ตรงนี้การยิงโต้ตอบมาตลอดแต่คราวนี้ผมคิดว่ากัมพูชาเขาประเมินเราผิดไปไอ้เส้นที่ขีดคิดว่าทหารไทยจะไม่ทำเนี่ยแต่เรามีชุดคำอธิบายรองรับที่อธิบายนะครับสถานการณ์แบบนี้ให้กับประชาคมโลกว่ามันมีอาวุธที่โผล่ขึ้นมาใช้โบราณสถานเป็นเครื่องโล่กำบังนะครับใช้พลเรือนใช้ครอบครัวทหารมาเป็นโล่กำบังซึ่งเขาไม่กระทำกันมันควรจะได้เป็นพื้นที่การยกเว้นนะครับตรงนี้กัมพูชาปรับปรุงตัวเองได้ไหมอันนี้เป็นบททดสอบบทท้าทายนะครับในขณะเดียวกันเองสังคมโลกก็เห็นคือปล่อยให้คือกัมพูชาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าภาวะอย่างที่ท่านอาจารย์ปณิธานกรุณาให้ข้อมูลว่านี่คือยุทธวิธีการหน่วงเวลานะครับในขณะเดียวกันหน่วงเขาคิดว่าในช่วงระหว่างการเจรจาเนี่ยทหารไทยจะปรับ
หรือรอสัญญาณว่าทิศทางที่จะเป็นบวกอาจจะไม่มีการเสริมกำลังหรือเคลื่อนกำลังช่วงจังหวะแบบนี้ทุกครั้งกัมพูชาจะใช้โอกาสเป็นช่องทีเผลอในการเสริมกำลังในการเคลื่อนอาวุธนะครับดังนั้นไอ้อย่างเงี้ยผมคิดว่าทหารไทยอยู่ในสายตานะครับมองอยู่แล้วว่าเขาจะมองเราแบบเดิมไม่ได้นะครับประกอบกับว่าทำไมอย่างที่ท่านจะเป็นทานท่านสังเกตแล้วก็แน่นอนครับท่านมองรู้ว่าจากพื้นที่ในอีสานใต้เดี๋ยวนี้เขาลดไปเกือบจะครบถ้วนแล้วอาจจะมีภูมะเขือบ้างที่เขาจ้องจะเอาคืนยึดคืนเพราะว่าพื้นที่ที่เขาปะชาดะหนักๆเขารู้ว่าเขาสู้ไม่ได้อย่างเช่นช่องอานม้าก็ดีใช่ไหมครับปราสาทตาควายก็ดีตอนนี้ทำไมมาลงที่สระแก้วในพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วคุณกายท่านผู้ชมครับว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นที่ทางตรงเป็นที่ราบความสูญเสียเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นไปยังพลเรือนและทรัพย์สินดังนั้นเราถึงขอความร่วมมือว่าพี่น้องประชาชนถ้าไม่จำเป็นขอความกรุณาอย่ากลับไปเคหสถานที่พักอาศัยเพราะว่าถ้ามันเล็งเป้าเห็นผลเนี่ยในพื้นที่ระดับราบเนี่ยจะทำให้ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายกองทัพไทยทำหน้าที่ด้วยความยากลำบากและเขาเชื่อว่าพื้นที่ตรงเป้าตรงนั้นเขาใช้พลเรือนเป็นโล่คิดว่าทหารไทยจะเกิดความยากลำบากดังนั้นนี่คือวิธีการที่เราอ่านถอดแผนละเอียดออกมาว่ารู้ว่ากัมพูชาใช้วิธีการนี้นั้นในช่วงภาวะแบบนี้เราต้องเอาข้อมูลนี้ให้ประชาคมโลกได้เห็นว่ากัมพูชาละเมิดอะไรบ้าง1 2 3 4เรียงลำดับไปดังนั้นการพูดคุยเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ไหมแต่การรับเงื่อนไขเนี่ยเราก็ต้องดูอีกว่าเหมือนตามข้อเสนอที่พูดคุยกันที่รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเนี่ยแค่3ข้อนะครับดูความตั้งใจดูความจริงใจว่าการหยุดยิงเนี่ยนะต้องมีเครื่องพิสูจน์อย่างที่ท่านอาจารย์ในทานว่ามันต้องมีระบบโซเชียลมอนิเตอร์ริงนะครับทุกแพลตฟอร์มว่าแบบไหนที่คิดว่าคุณเนี่ยนะฮะว่าหยุดยิงอย่างจริงใจถอนกำลังจริงๆนะครับเคลื่อนนะฮะพวกอาวุธพวกกระสุนพวกเครื่องยิงหนักต่างๆเนี่ยกลับที่ตั้งจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นเติมกำลังมาทดแทนอย่างเงี้ยเราต้องดูระยะยาวไม่ใช่แบบเส้นลงนามกันปุ๊บนะฮะแล้วจะหยุดยิงปั๊บเนี่ยเราต้องดูพฤติกรรมของเขาก่อนนะครับคือไม่ใช่แค่วาจาอาจารย์พฤติกรรมมันต้องจริงใจด้วยแล้วอะไรที่อย่างที่อาจารย์ว่าต้องมีคณะที่จะต้องมาเฝ้าสังเกตการณ์แล้วแม้กระทั่งเรากดดันเขาไปมากมายขนาดนี้แต่เขาก็เคยไม่แผ่วเลยนะคุณกายควบคู่ขนานการเมืองเวทีระดับนานาชาตินะทำหนังสือเอกสารปิดผนึกโจมตีประนามไทยนะต่างๆนานาตั้งแต่เรื่องการทำร้ายเป้าหมายพลเรือนใช้สารเคมีสารพิษอะไรต่างๆเนี่ยนะแม้คนจะจับโป๊ะได้แต่เขายืนยันที่เขาจะเชื่ออย่างนั้นนั่นน่ะสิฮะเขาเดินเกมต่างประเทศได้ดีมากเลยนะกัมพูชาอาจารย์ได้ดีหรือเปล่าแต่ว่ามันได้คุณภาพหรือเปล่าเหมือนคนก็เชื่อเดินเกมแบบคุณภาพแบบเพราะว่าคุณกายเอาจริงๆนะผมบางทีว่าการวางตัวของบรรดาทูตานุทูตหรือผู้นำประเทศเขาต้องระมัดระวังเรื่องผลประโยชน์แห่งชาติจะไปประนามชี้เป้าว่าใครเริ่มก่อนใครผิดอะไรเงี้ยแต่บทบาทคำตอบมันออกมาบนโลกโซเชียลของประเทศนั้นๆโซเชียลมอนิเตอร์ริงที่เขาจะบอกว่าไทยทำถูกแล้วโจมตีเมืองหลวงสแกมเมอร์นะคุณก็ดูในเกาหลีในรีวิวไม่เคยหยุดเลยนะครับไต้หวันก็ดีจีนก็ดีเขาก็ถอดรหัสแม้กระทั่งประเทศในตอนออกกลางที่ว่าดูปฏิบัติการยุทธทางวิธีทางทหารเนี่ยว่าเราทำมาทำอย่างเงี้ยโอเคเพราะว่าบทบาทของในบรรดาผู้นำหรือนักการทูตเนี่ยเขาไม่อยู่วิสัยจะพูดแต่นั้นขอให้เข้าใจเพราะอย่าลืมนะกัมพูชาใช้แท็กติกที่ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าendless mayfly นะครับยุทธวิธีแบบแมงเม่าแบบชีปะขาวคือโจมตีบนโลกข้อมูลข่าวสารทำผลิตซ้ำเหมือนแมงเม่านะบินเข้าไปกองไฟบ่อยๆใช่ไหมไอ้ข่าวบางมันเป็นข่าวที่จุกจิกน่ารำคาญไอ้เนี่ยเครื่องพ่นยุงเนี่ยเรารำคาญไหมถูกไหมครับเรารำคาญแน่ๆแต่ว่าพอข่าวนี้โป๊ะไม่ได้ไอ้แมงเม่าตัวใหม่ก็จะมาเสพมาอีกไปเรื่อยๆจนผลิตนะฮะว่าข้อความนั้นข้อมูลเป็นจริงเกือบจะเป็นจริงอย่างสมบูรณ์อย่างเมื่อวานเรื่องการจับโป๊ะว่าที่สื่อเขมรเอาเรื่องของการพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าทำไมต้องทรัมป์เขาเป็นคนที่มีต้นทุนที่ไปบิดเบือนว่าเหมือนไทยเริ่มก่อนใช่ไหมเขาก็ปรับคำพูดอย่างเงี้ยเนี่ยคือเขาใช้แบบนี้เพราะว่าใช้บุคคลที่มีต้นทุนระดับโลกเนี่ยถามว่าแท็กติกอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับในยุทธภูมิอื่นๆแม้กระทั่งในเรื่องของ The Guardian.com เคยโดนมาแล้วชาติตะวันออกกลางเอาตรงเนี้ยมาคืออะไรปลอมแปลงสวมรอยว่าเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มที่มีแหล่งข้อมูลระดับโลกเนี่ยใครไปเห็นใครก็ต้องเชื่อดังนั้นเราต้องตรองแล้วก็กั่นกรองว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยต้องเช็คต้นทางปลายทางว่า
มันจริงมีน้ำหนักแค่ไหนได้เพราะว่าเราจับไต่จับยุทธวิธีเขาได้จากนี้ไปเราจะโต้กลับยังไงตรงนี้มากกว่าตรงนี้แหละฮะเรื่องของคือเราเองเรารู้คนไทยก็จะรู้ว่าเป็นข่าวเฟกซ์นิวเป็นข่าวปลอมแต่นานาชาติประชาคมโลกเนี่ยคนมันเขาไม่ได้มองอย่างนั้นซึ่งเรื่องนี้ต้องถามอาจารย์ปณิธานแต่ก่อนจะไปถามอาจารย์ปณิธานเนี่ยขอมีคำพูดของรัฐมนตรีกลาโหมครับเมื่อวานนี้พลเอกณัฐพลนาคพานิชเนี่ยให้สัมภาษณ์นะว่านะบางช่วงบอกว่าเมื่อถึงเวลาตรงนี้เนี่ยไม่มีประเทศไหนที่มายืนข้างเราจริงๆทุกคนพูดเหมือนเป็นกลางแต่เหมือนไปยืนฝั่งกัมพูชาและพูดให้เป็นกลางมีเสียงช่วงนี้ด้วยไปย้อนฟังเสียงของบิ๊กเล็กกันหน่อยครับเพราะว่าพอถึงเวลาตรงนี้ผมมองว่าก็ไม่มีประเทศไหนนะที่มายืนเข้าข้างเราจริงๆนะครับทุกคนพูดเหมือนเป็นกลางนะครับแต่เหมือนกับไปยืนฝั่งกัมพูชาแล้วพูดให้เป็นกลางก็คือเขาก็ฟังข้อมูลทางกัมพูชาแล้วก็มองว่าเราเป็นประเทศใหญ่ที่ไปลุกลานผมยืนยันนะครับในฐานะที่รับผิดชอบทางนโยบายเนี่ยเราปกป้องตัวเองนะครับเราป้องกันตนเองนะครับด้วยยึดหลักกฎบัตรสหประชาชาติข้อ 51 นะครับด้วยความจำเป็นและได้สัดส่วนนะครับยืนยันตรงนี้เลยขอให้สื่อมวลชนสบายใจได้ขอพี่น้องประชาชนสบายใจได้เพราะว่าผมมั่นใจแล้วว่าเราต้องยึดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับไม่มีประเทศใดที่มาเข้าข้างเราสิ่งที่ผมมองอยู่ก็คือผมไม่เห็นมีประเทศไหนที่ประนามกัมพูชาว่าทำไมมาวางทุ่นระเบิดในเขตของไทยนะครับแต่ได้แต่มาพูดว่าขอให้ไทยนะครับลดการใช้อาวุธนะครับลดความรุนแรงซึ่งตรงนี้ผมทราบแล้วเพราะฉะนั้นผมมั่นใจแล้วเราเดินประเทศไทยเราเดินมาถูกทางแล้วเราอยู่กฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายนั่นแหละคือที่พึ่งของเราได้นะครับกฎหมายระหว่างประเทศนะบิ๊กเล็กพูดชัดนะว่าเราเองทำตามกฎกติกาสากลทุกอย่างนะครับแล้วก็คำพูดเมื่อสักครู่บอกว่ามาถึงเวลานี้ไม่มีประเทศไหนที่มายืนเคียงข้างเราจริงๆทุกคนพูดเหมือนเป็นกลางแต่สุดท้ายแล้วเหมือนไปยืนฝั่งกัมพูชาจากคำพูดนี้ครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันนะครับพักกันครู่เดียวก่อนนะอาจารย์ปณิธานอาจารย์วิชิตครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาถอดรหัสคำพูดของบิ๊กเล็กพูดแบบนี้หมายถึงอะไรแล้วเราจะเดินยังไงต่อพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับเข้ามาคุยกันต่อในถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับอาจารย์วันวิชิตและก็อาจารย์ปณิธานนะครับต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ฟังเสียงของบิ๊กเล็กนะครับรัฐมนตรีกลาโหมว่านะที่สุดแล้วเวลานี้เนี่ยไม่เหมือนไม่มีประเทศไหนที่มายืนข้างเราจริงๆทุกคนพูดเหมือนเป็นกลางแต่สุดท้ายแล้วเหมือนกับไปอยู่ฝั่งกัมพูชาแล้วเราเองเหมือนกับหนีไม่พ้นข้อครหาว่าประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กจากคำพูดเมื่อสักครู่นี้ให้อาจารย์ปณิธานพูดถึงคำพูดของท่านบิ๊กเล็กหน่อยฮะอาจารย์ครับสะท้อนปัญหาตั้งแต่ก่อนประชุมอาเซียนสมัยพิเศษวันที่ 22ท่านศิยศักดิ์ก็พูดเหมือนกันว่าถ้าจะเข้ามายุ่งมหาอำนาจหรือว่านานาชาติเนี่ยขอให้เป็นกลางอย่างน้อยๆเป็นกลางแต่เราอยากให้อยู่ข้างเราเลยใช่ไหมครับมัน2จังหวะเป็นกลางนี่เราก็เสียเปรียบหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาตรงนี้แต่เมื่อกี้ผมติดหูที่คุณกายกับท่านอาจารย์พูดซึ่งผมคิดว่าเป็นคำพูดที่น่าสนใจแล้วก็ดีส่วนใหญ่ไม่ได้พูดแบบนี้ส่วนใหญ่จะพูดว่านับถอยหลังที่จริงมันคือก้าวไปข้างหน้านับหนึ่งนี่อาจารย์วิชิตบอกนับหนึ่งคือวันที่22เนี่ยนับหนึ่งกันใหม่กลับไปคุยกันวันนี้นับ2ก็คือเข้าสู่กรอบ GBC คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาคณะของทหารที่ดูทุกเรื่องนะครับนับ2แล้วก็ต้องนับ3ให้ได้แผนการหยุดยิงจริงๆที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มีวันเวลามีพื้นที่ที่ชัดเจนพิกัดที่ชัดเจนซึ่งจะยุ่งหน่อยเพราะตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วมันก็บางพื้นที่ยังไม่สู้รบยังไม่เสร็จมันจะไปถึงขั้นนั้นเลยครับมันต้องไม่งั้นจะถอนจากไหนครับคุณกาย
คุณกายขยับปุ๊บก็เสร็จเลยไม่ได้ครับอันตราย เพราะฉะนั้น93มันจะยุ่งยากยังอีกยาวไกลแล้วจะต้องมีระบบตรวจสอบเฝ้าระวังก้าวที่4ก็เอากลับไปว่ารัฐบาลจะเห็นด้วยไหมครับเข้าอาเซียนแล้วก็ประกาศจริงจัง49สำคัญยังอีกยาวไกลแต่ก็สบายใจได้อย่างหนึ่งว่าระหว่าง49เนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำพื้นที่ให้ปลอดภัยมากกว่าเดิมใช่ไหมครับซึ่งก็ชัดเจนแล้วว่ามันยังไม่จบที่คุณกายพูดตอนต้นรายการเพราะฉะนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือว่ามันก็จะซับซ้อนยุ่งยากมากขึ้นกัมพูชาก็จะทวงเวลาเดี๋ยวเอกสารไม่พร้อมเดี๋ยวขอเลื่อนจากตอนเช้าเป็นตอนเย็นทำอยู่เสมอ 3-4 ครั้งและบางทีก็เจ้านายสูงสุดไม่ได้สั่งก็ไม่มาเลยไม่ได้ไฟเขียวมาไม่ได้เด็ดขาดของเรานี่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับเราตั้งใจเต็มที่ว่าเราจะเข้าสู่กระบวนการตรงนี้แยกออกจากพื้นที่ในการสู้รบแต่ของเขาเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะครับอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็พอประกาศอย่างเป็นทางการได้ปุ๊บนะครับก็ต้องดูว่าในพื้นที่มันจะเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่ากัมพูชาก็ถอนกำลังก่อนเลยยังไม่ทันได้ทำอะไรชิงความได้เปรียบเสร็จแล้วก็กลับไปเสริมกำลังสู้กับเราเลยอันเนี้ยคราวนี้หลายฝ่ายรู้ทางหมดละแล้วเข้าใจว่าวันที่ประชุมวันที่22เนี่ยที่คณะผู้สังเกตการรายงานเรื่องพวกนี้ใช้เวลามากเพราะว่าตอนนั้นบอกว่าจะประชุมชั่วโมงครึ่งก็ยาวไปถึง2 ชั่วโมงกว่าเพราะว่ารายละเอียดเรื่องการสู้รบเนี่ยมันเยอะไอการพลิกแพลงของกัมพูชาก็เยอะแล้วเราก็นำเสนอข้อมูลที่ใหม่ๆแบบที่เรานำเสนอที่อนุสัญญาออตตาวาทุ่นระเบิดนะครับเราเปิดคลิปเปิดกัมพูชาก็ชะงักแต่ผมว่าอยากจะได้ยินเสียงจากในที่ประชุมตรงนั้นเลยว่าตกลงใครยืนตรงไหนผมเห็นข้อมูลชุดนี้ของท่านศรีศักดิ์แล้วเนี่ยก็ถ้าเอาคำแถลงของรัฐมนตรีกลาโหมก็คือเขาก็ยังรู้สึกไม่ค่อยอยากจะมาอยู่ข้างเราไอ้นี้เป็นงานหนักที่ต้องทำต่อไปเพราะว่าสัญญาณแบบนี้อันตรายทีนี้เมื่อกี้คุณกายถามว่าเป็นเพราะอะไรใช่ไหมการเข้าถึงข้อมูลหรืออะไรทำไมถ้าในสายตาเราประชาชนเนี่ยเหมือนกับว่ากัมพูชาเขาเดินเกมได้ดีมากๆสำหรับเวทีนานาชาตินะครับคนมันก็จะเชื่อข้อมูลฝั่งนั้นมากกว่าของเราคือกัมพูชาเวลาทำงานเรื่องความขัดแย้งเนี่ยเหมือนกับยิง BM-21 นะคือยิงมั่วเลยไปทุกเวทีไปโผล่ทุกประเทศนะครับเขามีเวลาเขามีเป้าเดียวเราเนี่ยไหนจะชายแดนพม่าไหนจะภาคใต้ไหนจะเรื่องภาษีของเขาไม่ได้คิดแบบเราเขาคิดจัดการกับเราเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ยิงถล่มทางการทูตก็สุดซอยนะครับแต่เราก็ต้านได้เยอะแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าแต่ว่าจากภาพแรกเนี่ยภาพการสู้รบเนี่ยทั้งอาเซียนทั้งนานาชาติจะเห็นภาพเดียวกันภาพที่นำเสนอว่าเราเนี่ยเข้มแข็งกว่ามีโครงสร้างนะครับของสมรรถนะเครื่องบินรบรถถังทหารที่มีวินัยภาพเนี้ยมันทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจประเทศที่เล็กกว่าอย่างกัมพูชาที่เป็นอดีตอาณานิคมที่อยู่ในสภาพเดียวกันเป็นประเทศที่เหมือนถูกรังแกและกัมพูชาก็กระพือตรงนี้ครับว่าถูกรังแกส่งเอกสารว่าถูกรังแกยังไงเอาทูตไปกระซิบข้างหูไปแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เขาทำทุกอย่างไอ้ภาพเนี่ยที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่ว่าไม่บ่อยที่เราจะเปิดโปงได้ว่าเขาบุกเข้ามารอบวางทุ่นระเบิดนะเพราะไอ้ตอนเข้ามาก็ไม่เห็นอันนี้คือภาพแรกนะครับภาพในสมรภูมิจริงที่เครื่องบินรบของเราเนี่ยบินเข้าไปของเขาไม่มีเครื่องบินรบก็กลายเป็นภาพที่ได้คะแนนทางฝั่งกัมพูชานะครับทั้งที่เราเป็นฝ่ายถูกลุกลานครับฟังแบบนี้เนี่ยต้องถามอาจารย์บอลเดี๋ยวมีอีก2ประเด็นนะครับเดี๋ยวอันนี้คือภาพหน้างานทีนี้มันมีโครงสร้างใหญ่ของประเทศเดี๋ยวค่อยมาคุยกันถ้ามีเรื่องประวัติศาสตร์เอาจากหน้างานตรงนี้ก่อนอย่างข้อมูลต่างๆอาจารย์วิชิตครับคือการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยเขาก็จะมีคำพูดว่ากัมพูชาเขาจ้างล็อบบี้ยิสต์บางทีอย่างเข้าไปยังชาติมหาอำนาจอย่างอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์แบบนี้การเข้าถึงข้อมูลอย่างอาจารย์วิชิตเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมด้วยข้อมูลทางการทูตตรงนี้เรากับเขาต่างกันไหมการเข้าถึงชาติมหาอำนาจเนี่ยครับยอมรับว่าต่างกันมากคืออย่างเมื่อกี้ชอบคำพูดที่ท่านอาจารย์ปริธานนะครับท่านไล่เห็นนะครับว่าภาพของ BM-21 เป็นไงมันอาจจะถูกเป้าหมายสักตัวนึงแหละคือยิงสปะยิงไประดมไปกัมพูชาทำแบบนั้นจริงการขับเคลื่อนทางการทูตก็ไม่ต่างอะไรกับ BM-21 คุณกายทราบไหมฮะท่านผู้ชมทราบไหมว่าเรื่องก่อนจะเกิดความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยกัมพูชาทำหน้าที่เป็นลูกอีกช่างฟ้องมาอย่างต่อเนื่องในโต๊ะผู้นำระดับสูงที่วอชิงตันคุณกายครับ
หุ้นแหล่งข่าวระดับสูงนะที่ผมให้ความเคารพนับถือเนี่ยเขาเล่าว่าโต๊ะกัมพูชาหมายถึงความปัญหาความมั่นคงในภูมิภาคเนี่ยเขาจะรายงานนะครับของเขาเอกสารสูงเป็นภูเขาเหล่ากาต้องพูดอย่างเงี้ยสูงแบบนี้แต่ขนาดเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยมีเท่านี้เนี่ยข้อมูลเราอาจไม่จำเป็นจะต้องไปชี้แจงก็ได้และวิธีมุมมองแบบนั้นนะครับแต่กัมพูชาเล็กๆน้อยๆก็ฟ้องนะครับนะฮะมะม่วงตกเข้ามาเขตในบ้านเขาฟ้องสมมุตินะยกตัวอย่างให้เห็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงบ้างเท็จบ้างเนี่ยเขาทำหมดนั้นเมื่อมีข้อมูลผลิตซ้ำอย่างต่อเนื่องก็สงสัยจะเดือดร้อนจริงสงสัยจะถูกคุกคามจริงในกรณีถ้าคนไม่ได้สนใจข้อมูลอย่างจริงจังแล้วพอมันเกิดระเบิดปะทุขึ้นมาผมรู้มาสักระยะแล้วล่ะมันเป็นอย่างนี้ดังนั้นจึงไม่แปลกว่าถ้าท่าทีนะครับของผู้นำระดับโลกอาจจะได้ข้อมูลมาจากทางตรงจากโต๊ะคือพูดง่ายๆว่าพวกโต๊ะต่างประเทศต่างๆเนี่ยที่เขาทำข้อมูลการบ้านอย่างเป็นระบบเนี่ยเขาจะรายงานผู้บัญชาเขาอยู่แล้วประกอบกับว่ากัมพูชามีล็อบบี้ยิสต์ข้อมูลมันแม่น้ำทุกสายมาที่ทางเดียวกันหมดเลยนั้นการทำตัวให้ตัวเองเป็นเหยื่ออย่างสมบูรณ์ของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะอธิบายของเขาว่าเขาเดือดร้อนทุกเวทีสังเกตใช่ไหมครับการประชุมแบบยูเนสโกอะไรที่ไม่เกี่ยวหลอกด่าไทยที่ประชุมรัฐสภาที่ประชุมสตรีระดับไอเวทีผู้แทนสตรีอะไรเอาหมดชี้เห็นว่าตัวเองเดือดร้อนแต่เราบอกว่าหลังๆที่ท่านจะปฏิทานท่านกรุณาให้คำตอบก็คือว่าเดี๋ยวนี้ในทุกเวทีเขาจับโป๊ะได้ว่ามันไม่เหมาะสมเรื่องกาลเทศะจะเดือดร้อนยังไงมันก็ต้องรู้จากที่ทางบ้างถูกไหมฮะกาลเทศะนี่สำคัญดังนั้นผมว่าเกมอย่างเงี้ยเขาคิดว่าเขายังโหนได้เขายังสามารถต่อตีกับเราได้แบบได้เปรียบดังนั้นกลยุทธ์ผมว่าเราก็เริ่มคำทางเนี่ยมาถูกทางแล้วว่าการตอบโต้อย่างเป็นระบบของเราเนี่ยนะเรามีศูนย์แถลงข่าวร่วมอันเนี้ยคือจากการเพิ่มภาษาต่างประเทศ3ภาษา6ภาษา10ภาษาล่าสุดเป็น16ภาษาเพื่อเห็นข้อมูลได้เห็นหลักฐานเราทำอินโฟกราฟิกว่าเหมือนทำแบบโซเชียลลิสติ้งว่าทุกแพลตฟอร์มสงสัยอะไรตั้งคำถามทำไมนะครับเราอธิบายดักคำถามล่วงหน้าอันนี้คือการโต้ตอบข้อมูลข่าวสารดังนั้นสิ่งที่พลเอกณัฐพลท่านพูดนะครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยผมคิดว่าเป็นอันหนึ่งสิ่งที่เราทำอย่างสุดกำลังเพื่อมาอธิบายให้ประชาชนในประเทศว่าเมื่อมาถึงจุดเนี้ยเราถอยหลังไม่ได้เราเดินหน้านะครับไม่ได้ท้อนะครับแต่อธิบายว่าต้องการความเป็นเอกภาพนะครับ2ใดๆกันแล้วแต่เนี่ยที่เราไม่สามารถพูดได้แต่ผมขออนุญาตจะมาเล่าให้ฟังว่าในวงการทูตทูตที่เขามาขอพบท่านรัฐมนตรีหรือในหลายส่วนที่ผมรับทราบเนี่ยเขาก็รู้เขาก็ขอบคุณว่าประเทศไทยมีส่วนสำคัญอย่างมากในการจัดการสแกมเมอร์เขาพูดอย่างนี้นะฮะแต่เขาไม่ระบุประเทศว่าเราไปจัดการใครแต่เป็นที่เข้าใจรับรู้กันว่าสามารถนำพลเมืองของเขากลับสู่ภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัยอันนี้เขารับรู้พูดถึงเขารับรู้แต่ในการเมืองหรือมารยาทการเมืองระหว่างประเทศที่จะไปปรักปรำหรือไปกล่าวหาหรือประกาศอะไรเนี่ยโอเคเขาชื่นชมแต่เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตำหนิใครครับอาจารย์ดังนั้นเรารู้ว่าเราทำอะไรไว้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมว่าสังคมแพลตฟอร์มระดับโลกเนี่ยเขารีวิวให้หมดแล้วว่าตอนนี้ไทยกำลังทำอะไรนะครับดังนั้นเพียงแต่ว่าเราจัดการบริหารข้อมูลให้ว่าโอเคโซเชียลลิสติ้งมันอาจจะทำไม่ส่งผล Impact ต่อการประชุมหรือระดับการตัดสินใจของผู้นำของประเทศนั้นๆดังนั้นเราก็ต้องเดินหน้านะครับขับเคลื่อนอย่างนี้ต่อไปอาจจะเหนื่อยหน่อยดังนั้นหมายความว่าที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยข้อมูลการรายงานไปยังชาติมหาอำนาจต่างๆเราไม่ควรจะแผ่วเห็นเขาว่ามีเอกสารมาอย่างเงี้ยเราต้องอธิบายเอาคลิปเอาหลักฐานเหมือนที่เราไปเปิดไปที่ประชุมอัตตาวาก่อนวันที่7ธันวาเนี่ยอันนั้นนำไปสู่การเปลี่ยนเกณฑ์ว่ากัมพูชาต้องการแก้หน้าแก้พื้นที่ว่าตัวเองเสียความชอบธรรมอะไรไปมากมายตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวต่อจากที่อาจารย์นิทานทิ้งค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ภาพรวมแล้วก็ที่สุดแล้วปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาจะจบผ่านช่องทางการทูตหรือทางทหารปลายทางจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับใครที่มองหาหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันไซส์ใหญ่แบบเสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวนะครับนี่เลยครับ Seagull Electric หม้อทอดกรอบไร้น้ำมันระบบดิจิตอลขนาด5ลิตรนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทำนะครับเมนูสเต็กเนื้อและไส้กรอกราดซอสพริกไทยดำครับสำหรับหม้อทอดหม้อนี้นะครับควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิตอลนะครับจึงทำให้การทำอาหารของคุณนะครับแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมี8โปรแกรมอัตโนมัตินะครับที่จะทำให้การทำอาหารของคุณนะครับสนุกและง่ายขึ้นครับหน้าต่างขนาดใหญ่มองเห็นความอร่อย
ทุกขั้นตอนมองเห็นอาหารด้านในได้ระหว่างปรุงไฟส่องสว่างด้านในเปิดปิดได้ตามต้องการและสำหรับความร้อนนะครับกระจายทั่วถึงแน่นอนนะครับเพราะได้ใบพัด2ชั้นหมุนเวียนความร้อนรอบทิศทางนะครับกับระบบ Cyclone Air Twin Turbo Technology ครับต้องบอกเลยนะครับว่าหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันหม้อนี้นะครับทำอาหารได้หลากหลายจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตะกร้ายังเคลือบนอนสติ๊กนะครับอาหารไม่ติดทำความสะอาดง่ายจริงๆครับและนี่นะครับเป็นไอเทมที่ทุกบ้านต้องมีในครัวนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ เพราะว่าทุเรียนที่เนี่ยมีมาต้นแรกเลยอ่ะอายุก็ประมาณเป็น100 ปีแล้วค่ะคือมันมีมานานมากแล้วทุเรียนที่เนี่ยเนื้อจะเหนียวแห้งหวานมันนะคะแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะจึงได้รับเป็นทุเรียน GI คือผลผลิตที่นี่ไม่เหมือนจากที่อื่นเขาทำงานวิจัยมาแล้วว่ามันมีไอโอดีแล้วก็วิตามิน E สูงกว่าที่อื่นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาสั่งซื้อกับ Thailand Postmart นะคะตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือค่ะ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมาคุยกันต่อนะครับเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาที่สุดแล้วจะจบลงด้วยทางการทูตหรือว่าช่องทางทางทหารนะครับต้องให้จับนิทานคุยต่อที่ทิ้งไว้เมื่อช่วงที่แล้วอาจารย์ครับก็ตอบเลยก็ได้ว่าต้องให้ทหารทำงานให้เสร็จ แล้วเอาผลงานทหารไปต่อรองในเวทีทางการทูตครับจะต้องใช้เวลาบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้หน้างานเราเสียเปรียบก็ไม่เป็นไรอย่าไปกังวลกับมันมากนะครับหมายความว่าภาพเพราะว่าความเป็นจริงเราได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆครับในพื้นที่เราควบคุมได้ 70% 80% 90% ถ้าได้ถึงระดับหนึ่งที่พอใจเราก็หยุดแม้ว่ากัมพูชาจะพยายามหน่วงเวลาก็ตามหน่วงเวลาแน่นอนแล้วก็พยายามล้อมเราแน่นอน คนไทยก็เครียดว่ามีเพื่อนไหมแต่ว่าอย่าไปใส่ใจมากพูดอย่างนี้จะได้สบายใจในระดับหนึ่งแต่ว่าคนที่ต้องทำงานต้องใส่ใจมากต้องไปเปิดสมรภูมิสู้กับกัมพูชาแน่นอนทีนี้การเข้าไปสู้เนี่ยเขามีช่องทางพิเศษเราก็ต้องเข้าไปเสริมช่องทางพิเศษเขามีข้อมูลเป็นตั้งผมไปดูมาเองที่สหประชาชาตินี่ก็ตรงกับที่อาจารย์วิชิตบอกไปเมื่อสักครู่16 ปีก่อนเพื่อนเดือนที่แล้วก็ได้พบกับอดีตเลขาธิการสหประชาชาติก็คุยกันว่า16 ปี16 ปีที่แล้วเคยพบท่านข้อมูลกัมพูชาเต็มไปหมดตอนนี้แย่กว่าเก่าอีกคือวุ่นวายกว่าเก่าอีกเพราะว่าข้อมูลก็ยิ่งเยอะมากกว่านั้น มันมีออนไลน์ป่านนี้คงอ่านกันไม่ทันเพราะฉะนั้นอดีตเลขาธิการสหประชาชาติก็เข้าใจและท่านก็หลังจากนั้นมาช่วยเราตั้ง 3-4 รอบก็ไม่สำเร็จในปี 54ที่ผมก็คล้ายๆอาจารย์วันวิชิตตอนนั้นไปช่วยงานแต่ว่าวิธีการทำงานไม่ใช่ที่หน้างานที่เวทีระหว่างประเทศนี่ต้องเจาะเข้าไปมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆทำแต่ไม่ต้องต่อรองทุกคนเรียกจะเอาผลประโยชน์ทั้งนั้นในเวทีระดับไม่มีของฟรีคุณกายแลกด้วยผลประโยชน์ทั้งนั้นแล้วของเราเนี่ยเวลาแลกเราต้องบอกประชาชนนี่คือความแตกต่างระหว่างไทยกับเยอะเลยครับกัมพูชาเขารู้ว่าเรามีอุปสรรคเรามีขวากหนามเยอะของเขาเนี่ยสั่งเลยแลกก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาแลกอะไรอย่างเช่นเขาใช้ฐานทัพเขาใช้พื้นที่เขาแลกเรื่องแร่หายากอะไรเงี้ยเขาไม่ต้องมีการตรวจสอบอะไรมากของเราเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็คนละระบบแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งออกมาที่แล้วเนี่ยว่านานาชาติเขาเห็นใจกัมพูชาว่าเพิ่งตั้งหลักได้แล้วก็ในมติของศาลโลกเนี่ย2 ครั้งแล้วที่เรื่องกรณีพระวิหารเนี่ยถ้าใช้แผนที่ของฝรั่งเศสถ้าขึ้นศาลกันอีกทุกปราสาททุกระบบเนี่ยก็จะเป็นของกัมพูชาเขาคิดว่าไอ้นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเขาคิดอย่างนี้เยอะซึ่งไม่ถูกครับคือศาลโลกไม่ใช่เป็นศาลสูงสุดของโลกนะครับศาลโลกคือศาลการเมืองคือการล็อบบี้ศาลโลกคือใช้แผนที่ที่ยาวที่สุดแต่ศาลก็ไม่ได้พูดใช้ทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันก็เอียงไปเราใช้สัตว์ปันน้ำเราใช้วิธีการเจรจาทีนี้ตอนนี้ก็มีคนมาพูดแล้วว่าอย่าไปสนใจเรื่องศาลอย่าไปสนใจเรื่องนี้แต่ว่าต้องหาพันธมิตรไปช่วยยันไว้ตรงนี้น่าสนใจอาจารย์ต้องคุยกันด้วยเป็นสวิตภาคีไทยกับกัมพูชาใช่สุดท้ายก็ต้องไปต่อรองกันแต่ว่าให้เราได้เปรียบทางการทหารให้มากกว่านี้คนไทยก็ต้องอดทนนิดหน่อยเดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันต่อทางออนไลน์นะครับเรื่องปล่อยเป็ดด้วยเราโจมตีฐานสแกมเมอร์ของเขาแล้วกัมพูชาเขาไม่ให้คนไทยออกนอกพื้นที่ด้วยเดี๋ยวตามต่อทางออนไลน์นะครับ YouTube เทเลดิจิทัลลาทางทีวีไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงเวอร์ชันออนไลน์นะครับอยู่กับผมต่อกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนานะครับแทนคุณทินโชคกมลกิจครับเพราะแขกรับเชิญของเรานะครับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการอิสระ และผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคงนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับและทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับต่อเนื่องจากทีวีเลยนะครับเมื่อสักครู่ช่วงทางทีวีอย่างที่อาจารย์ปณิธานบอกไปว่าณตอนนี้เองเนี่ยนะครับเรื่องของการสู้รบกันระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ต้องให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของทางทหารนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นหน้าที่ของทางการทูตวันนี้เองการทำหน้าที่ทางทหารเองในมุมมองของอาจารย์วิชิตเรามีกลยุทธ์หรือว่าเรามาถูกทางแล้วหรือไม่ที่จะจบเกมโดยเร็วอาจารย์ผมไม่สามารถบอกว่าเร็วหรือช้านะครับแต่ว่าเราคิดแผนละเอียดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเราเห็นข้อผิดปกติตั้งแต่วันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเป็นสักขีพยานการลงนามนะครับที่มาเลเซียจากวันนั้นเนี่ยกัมพูชาเสริมกำลังเป็นละลอกเรารู้ว่าการที่จะมาเผชิญแต่แนวหน้าแถวนั้นมีแนวโน้มสูงที่จะเกิดการประทะกันได้ไม่ได้มีการยุติไปตามปฏิบัติการข้อทั้ง4ข้อที่เราเรียกร้อง4ข้อเนี่ยเขมรรู้ว่าเขาไม่สามารถทำได้เขาคิดว่าเขาเสียเปรียบแต่มันถ้าทำมันดีถอนทุนระเบิดก็ความปลอดภัยทั้งคนทั้งสองประเทศเนี่ยทำไมไม่ทำดังนั้นเขาก็จะมีวิธีคิดยังมีการฝังหัวว่าต้องจะเล่นงานจะคอยเอาคืนแก้มือนะครับในบางพื้นที่ที่เขาอยากจะได้คืนโดยเฉพาะการรบในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคือภูมะเขือนะเขาเสียพื้นที่จุดสูงข่มจุดได้เปรียบของเขานะครับแล้วรอบนี้คือแน่นอนว่าเราได้พื้นที่คืนจุดสูงข่มทั้งหมดนะครับที่เราคิดว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศเราในอนาคตเนี่ยเราดำเนินการมาได้ดังนั้นผมว่าเรื่องแผนละเอียดคือเรามีการซักซ้อมมีการเตรียมการว่าเตรียมแผนในการปะทะระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวต้องบอกว่าฐานไทยรบได้ทั้งปีแม้ว่าคุณเซนหรือใครจะออกข่าวว่าเขาประกาศที่จะยื้อทำสงครามระยะยาวเนี่ยเขาจะประเมินศักยภาพว่าอ้างว่าเราไม่มีประสบการณ์นะในการรบแบบระยะยาวอะไรเงี้ยนะครับแต่แน่นอนสิ่งที่เราเหนือเขาเรื่องขวัญกำลังใจปฏิเสธไม่ได้นะครับผมว่าจากนี้ไปเนี่ยกองทัพเนี่ยจะต้องออกข่าวเผยแพร่ต้องขออภัยครับว่าข่าวบางเรื่องจำเป็นจะต้องเผยแพร่เชิดชูเช่นการจัดงานพระราชทานเพลิงศพหรือพิธีกรรมการเชิดชูวีรกรรมทหารที่เสียสละทั้ง23นายเนี่ยทำข่าวให้เห็นส่งผ่านไปให้เห็นในกัมพูชาที่เขาไม่ยอมไปเก็บศพเพื่อนทหารที่เขารบพีชีพเพื่อประเทศเขาเหมือนกันเนี่ยแต่ทำไมปล่อยอยู่ตามยถากรรมแบบนั้นแต่ขณะเดียวกันทหารไทยได้รับการเชิดชูทุกชั้นยศเนี่ยนะครับครอบครัวคุณแม่ภรรยาหรือบุตรหรือน้องสามารถเข้ามารับราชการได้บรรจุทันทีเห็นไหมนี่คือการเยียวยาบำรุงขวัญที่รวดเร็วมากเราต้องเสนอข่าวนี่คือตอนนี้เขมรเล่นปฏิบัติการข่าวสารจิตวิทยากับเราเขย่าเราก็ต้องจัดการเรื่องเขย่าขวัญประสาทให้เขาเห็นบ้างว่าเราเนี่ยทหารเนี่ยเราไม่ต้องการหรอกครับไอ้สงครามเราต้องการสันติเช่นกันนะฮะทหารทุกคนก็รักครอบครัวรักชีวิตแต่เมื่อต้องอุทิศมีภารกิจหน้าที่เนี่ยเพื่อประเทศชาติคุณสังเกตดิเราต้องถ่ายทอดข่าวตรงนี้เสมอนะครอบครัวผู้สูญเสียไม่เคยท้อแท้หรือโทษในโชคชะตาเขาภาคภูมิใจที่บุตรหลานคู่สมรสของเขาพี่เขาได้มาเป็นทหารเราต้องถ่ายทอดข้อความนี้ให้เขมรเขาเห็นว่าเฮ้ยมันคนละเรื่องกันพวกเขาตายโดยที่ไม่รู้อนาคตได้เพราะข้าวสารถุงเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยมันเนี่ยเราต้องมันต่างกันมากแล้วโลกจะเห็นว่าเฮ้ยตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ข้อความความจริงยังไงเพราะอย่าลืมสื่อต่างประเทศอย่างจีนเองเนี่ยเขาก็เซอร์ไพรส์มาว่าเรามีรถมีผู้คนสองข้างทางมาถือธงชาตินะครับโบกธงให้เกียรติให้ขวัญกำลังใจแก่ทหารครอบครัวทหารดังนั้นแผนทางการรบเราดำเนินการไปยอมรับว่ารอบนี้เราซิงค์ระบูรณาการทั้ง3เหล่าทัพอย่างเป็นระบบรอบที่แล้วกัมพูชาเราคือเราจำกัดพื้นที่การประทะไม่ขยายวงไม่ใช่เราไม่พร้อมนะครับเราพร้อมแต่เราเอาคิดว่าตรงเนี้ยคิดว่าไม่น่าจะเกิดเลยคุยง่ายคิดว่าจะเกิดการเจรจาแต่คราวนี้กัมพูชาก็คงแก้ลำแก้เกมคิดว่าถ้าเปิดปูพรมหลายๆด้านเนี่ยทหารไทยไม่น่าจะสับกำลังหรือมีเตรียมความพร้อมหรือขาดประสบการณ์ซึ่งเขาคิดผิดนะฮะมันมีการเตรียมความพร้อมการคิดแผนละเอียดกันตลอดเวลาว่าก่อนที่จะเกิดการปะทะเนี่ยมันมีการซักซ้อมระดับทุกชั้นนะฮะระดับกองพันระดับกองร้อยว่าการเคลื่อนกำลังขนาดใหญ่การเคลื่อนกำลังรถถังนะจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อะไรเราเตรียมแผนอย่างนี้อย่างละเอียดกัมพูชาเนี่ยชะล่าใจคิดว่าถ้าจะปะทะกับเราเนี่ย
เราจะไม่ถนัดในการลบในระยะยาวนะครับถามเลยว่าผมเขาว่าเขามอนิเตอร์อ่ะเพราะฉะนั้นอย่านะบอกดูถูกเสียมันแต่เสียมลบข้ามปีได้บอกไว้ก่อนนะคำแม่ดังนั้นเนี่ยคือจุดแข็งของเราดังนั้นแผนในการลบผมก็เข้าใจว่านักวิชาการหรือบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เราจะไม่ไปเปิดเผยแล้วครับถ้าเปิดเผยก็คงเป็นลับลวงพรางอะไรบางอย่างให้เขาอะไรสั่นประสาทเขาเล่นสงครามสั่นประสาทเรามาตลอดเราก็ควรจะสั่นประสาทเขาด้วยกายอาจารย์อย่างข้อมูลข่าวสารที่บอกไปเราต้องสัตย์ดูดีทหารหารที่พลีชีพและที่สุดแล้วข้อมูลเหล่านี้มันเข้าไปถึงประชาชนคนกัมพูชาของเขาไหมอาจารย์คือผมคิดว่าเอาอย่างนี้นะฮะต่อให้เขามีการควบคุมข่าวสารนะครับแต่คนที่อยู่ชุมชนกัมพูชาในประเทศอื่นๆเขาจะโทรหรือจะเทเลแกรมหรือจะส่งข้อความไปยังบุตรหลานลูกหลานญาติพี่น้องที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะรับทราบหรืออย่างน้อยๆเนี่ยคนที่เคยใช้แรงงานในประเทศไทยรู้ช่องทางข่าวสารที่จะเข้ามาถึงลิงก์ในประเทศไทยเป็นอย่างไรเนี่ยรู้ผมคิดว่านี่ก็จะเป็นแรงกดดันในระยะยาวในอนาคตทุกคนบอกนะปัญหาทุกวันเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเพราะฮุนเซนคนเดียวคนอื่นอาจจะอยู่ในวิสัยที่พร้อมจะพูดคุยได้แต่ฮุนเซนคนเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ผมก็ไม่อยากจะอย่างงู้นอย่างนี้นะว่าเรื่องการแช่งหรือการอะไรก็แล้วแต่มันไม่สิ่งที่ดีหรอกครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาคิดได้ว่าการให้สังคมในเกิดสันติอย่างน้อยคุณก็ทำเรคคอร์ดเป็นผู้นำที่ครองตำแหน่งยาวนานที่สุดในอาเซียนเนี่ยให้มันเหลือความทรงจำดีๆบ้างนะฮะไม่ใช่เหลือแต่ความเป็นโมฆะบุรุษในบ้านปลายชีวิตไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่านะที่เขาบอกว่าปรับแก้ไขวันเกิดตัวเองเนี่ยใช่ไหมเป็นสิงหาคม 2495 เนี่ยเพราะว่าเขามีความเชื่อเขากลัวเพราะว่าพี่ชายเขา2 คนตายตอนอายุ 74ซึ่งตอนนี้เขาอายุ 74ใช่เขาก็กังวลนะเขาจะต้องเคลื่อนเลื่อนเนี่ยคนที่เชื่อสายมูความเชื่ออันนี้เป็นผมไม่รู้นะว่าเป็นข่าวปล่อยหรือข่าวจริงเลยนะว่าจริงหรือเปล่าและนั่นหมายความว่าสงครามปฏิบัติการข่าวสารเนี่ยนะครับเราอย่ามาปั่น I.O. กันเองกับคนในประเทศเราต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกันและนั้นการที่สะท้อนอะไรออกไปเนี่ยนะครับเราต้องตรองอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับแล้วเรื่องของสงครามข่าวสารฮะอาจารย์ปณิธานคือที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเขาก็ไม่ธรรมดาอย่างแม่ทัพกุ้งไปที่ปราสาทตาควายแล้วยังมาบอกว่าเว้ยมันภาพปลอมมีการไปทำ AI อ่ะว่าอยู่ในสตูดิโอฉากเขียวไม่ได้ไปจริงก็จะเห็นว่าเขาเองก็พยายามทุกวิถีทางเรื่องของสงครามข่าวสารนะครับอาจารย์ครับไม่มีหลายสมรภูมินะครับสงครามข่าวสารสงครามไซเบอร์สงครามในโลกเวทีระหว่างประเทศสงครามแม้แต่ในประเทศเรานะครับก็มีพื้นที่ให้กัมพูชาได้ทำให้เกิดความแตกแยกทีนี้ทั้งหมดเหล่านี้เมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มต้นคุยกันตกลงใครได้เปรียบเสียเปรียบใครช้าใครเร็วคือก่อนสงครามครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของ2 ประเทศ75 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสงครามครั้งนี้มันจะเปลี่ยนการประเมินความเชื่อคนไปเยอะก่อนสงครามเนี่ยมีการประเมินว่าฐานไทยเนี่ยไม่ค่อยพร้อมนะครับไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นักแล้วก็ถ้ารบก็อาจจะช้าเหมือนกับที่เราเคยมีปัญหากับทางเวียดนามในช่วงสงครามเย็นแต่ว่าพอรบแล้วเนี่ยหลายคนก็เริ่มเปลี่ยนความเชื่อว่าไม่น่าจะจริงคือ17 วันเนี่ยปฏิบัติการเร็วกว่าที่คิดถึงแม้ว่าการวางกำลังของกองทัพไทยเนี่ยไม่ได้วางกำลังเพื่อรบกับกัมพูชาประเทศเดียวแต่กัมพูชาเนี่ยวางเพื่อรบกับเราแต่ของเราเนี่ยวางไว้กว้างๆราคาแพงด้วยวางกว้างๆต้องวางไว้ทุกสมรภูมิทางด้านซ้ายทางด้านขวาภาพใหญ่ในทะเลพอรบคนก็คิดว่านักวิเคราะห์อย่างพวกต่างประเทศจะบอกว่าอุ้ยอ้ายจะบอกว่ามันจะผิดฝาผิดตัวแต่เอาเข้าจริงเนี่ยเราเห็นแล้วว่าความสามารถในการปรับตัวของกองทัพไทยเข้าสู่สมรภูมิอสมมาตรโดรนช้าไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ช้านักนะครับไซเบอร์เราก็ไปดูตั้งแต่วันแรกๆก็เร็วและเพลินมีอาสาสมัครรุ่นคุณกายเนี่ยคนหนุ่มคนสาวเข้าไปช่วยเยอะแล้วเป็นคนที่จบสูงๆมาช่วยเราเยอะนะครับคนหนุ่มคนสาวของก็น่ายินดีนะครับคนไทยเดี๋ยวนี้ก็เก่งๆเลยทำให้เราเร็วกว่าทิศแต่ก็ไม่เร็วทันใจประชาชนก็ไม่เร็วทันใจนายทหารที่อยู่ในสมรภูมิเขาก็อยากจะจบให้เร็วชาวบ้านชายแดนบอกอยากให้จบเร็วแม้แต่นักรบก็อยากให้จบเร็วๆแต่ผู้ข้าบัญชาเนี่ยที่อาจารย์วันวิชิตพูดซึ่งอาจารย์อยู่ในห้อง
บังคับบัญชาสั่งการหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็น่าจะอยู่นะเป็นที่ปรึกษา ครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีขั้นตอนมีกระบวนการเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วเป็นห่วงกำลังพล ถ้าสูญเสียเกินไปก็ต้องชะลอนิดนึงนะเพราะว่าเขาวางกับระเบิดไว้เยอะ เราจะอ้อมไปปิดทั้งหมดยึดมาแล้วก็แช่แข็งไว้เลยเนี่ย ครับ มันทำไม่ได้ง่าย อืมอืม ๆ ถ้าทำก็สูญเสียเขาก็ต้องชั่งไอการชั่งตัวเนี้ยมันก็เลยทอดเวลาก็ต้องไปซื้อเวลา อืมอืม ซื้อเวลาก็ต้องยื้อกัน อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้ว ภาพมันก็เลยออกมาไงครับว่ามันยังไม่จบอย่างที่คนไทยต้องการ ครับ แต่มันก็ใกล้แล้วเพราะว่ามันเร็วกว่าที่คิดนะครับรัสเซียยูเครนเนี่ยตอนแรกรัสเซียก็บอกสัก 3-4 อาทิตย์ ครับ อย่างเก่งก็ 3 เดือน อืม นี่ 3 ปีกว่าแล้วนะครับ ยังไม่ 3 ปีกว่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วของเรา ไอเนี้ยผมคิดว่า พอใกล้ๆปีใหม่อีกบวกลบ 10 กว่าวันเนี่ย อ่า เราก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นกว่านี้เยอะนะครับ แล้วก็อาจจะผู้บังคับบัญชาจะต้องตัดสินใจว่าเอาแค่นี้ไหม อืม ถ้าเอาแค่นี้แล้วปลอดภัย อืม ก็ต้องเร่งไอ้ที่นับก้าวอยู่ครับ อืม ตอนนี้นับก้าวแบบเตาะแตะช้า อืม ๆนัดเช้ามาเย็น อืม นัดเย็นมาอีกวัน ครับ มาอีกวันบอกเอกสารไม่พร้อม อ่า พอเอกสารพร้อมปุ๊บก็ย้อนแย้งเอกสารวุ่นวายอันเนี้ยแต่พอเราเริ่มได้เปรียบจริง ๆ เราอาจจะต้องเร่ง อืม ปิดเกมทางด้านการทูตปิดเกมนะครับทางด้านพื้นที่ แล้วก็จัดการกับกัมพูชาให้อยู่สิ้นสภาพ แต่ไม่ได้สิ้นสภาพทั้งหมดนะครับ อ่า แต่ว่าความเป็นจริงคือสิ้นสภาพเป็นภัยเนี่ย อืม มันก็ไม่จบนะ ก็คือเป็นการแบบจำกัดในเป็นเฉพาะจุด ครับ ไม่ได้แบบทั้งหมด คือแช่แข็งไว้ อ่า แช่แข็งไว้ จัดพื้นที่ถ้าจัดได้นะมันก็มีข้อเสนอว่าถ้าจัดพื้นที่เขตปลอดอาวุธหนักได้ เขตปลอดการสู้รบได้ เขตปลอดโดรนปลอดทุ่นระเบิดได้ก็ยิ่งดี อืมอืม นะครับแต่ว่ามันจะยากมาก แต่ถ้าไม่จัดก็ต้องเตรียมกำลังให้เยอะเพื่อไม่ให้เขาเติมเข้ามา อ่าอ่า นะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ทหารเขาต้องไปตัดสินใจเอง ครับครับครับ อันนี้ก็ไม่ได้เอายุทธวิธีอะไรมาพูดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตำรารบทั่วไป หลักการ หลักการทั่วไป แล้วก็แต่ในความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเจรจากันณจุดไหน อันนี้เป็นเรื่องของผู้ตัดสินใจเผอิญว่านายฮุนเซนเนี่ยเป็นนักรบ ครับ ที่เข้ามาเป็นนักการเมือง อืม ของเราเนี่ยเป็นนักการเมืองที่เข้ามาต้องพยายามบัญชาการเป็นนักรบ อืม มันก็เลยคนละสูตรกัน อืมอืมอืม ของเขาเนี่ยเดินเร็ว เดินทุกกระดาน เสียหายไม่เป็นไร ขอให้ยึดธงมาได้ก่อน1 ธงอาจจะมีสัก10 ธง เราเคยคิดว่าปราสาทตาควาย ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วก็จะไปยึดที่อื่นแทน อืมอืม อย่างนี้เป็นต้น แต่ของเราทำแบบนั้นไม่ได้ เราจะถูกมองว่าก้าวร้าวเราจะถูกมองว่าเราไปลุกลานแล้วไอ้กฎหมายระหว่างประเทศที่ท่านรัฐมนตรีต่างรัฐมนตรีกลาโหมพูดว่าจะช่วยเราก็อาจจะไม่ช่วยเรา อืมอืม อันเนี้ยมันก็มีข้อจำกัดในส่วนของเรา ครับครับ แต่ทั้งหมดเหล่านี้เพื่อให้คนไทยสบายใจเนี่ย ณวันเนี้ยกัมพูชาสิ้นสภาพไปเยอะมาก อ่าอืมอืม หลายปี อีก หลายปี ถอยหลังไปอีกหลายปีนะจ๊ะ ทำยังไงก็ได้อย่าให้เขาเติม ตอนเนี้ยระหว่างที่กำลังลบอยู่เนี่ยจะทำไงก็ได้ต้องไปคุยกับเพื่อนบ้านว่าไอ้กระบวนการใต้ดินที่ส่งอาวุธเนี่ยตัดเลย ต้องไปเปิดแนวรบตรงนั้นว่า ถ้าเติมน้ำมันให้อีก เติมกระสุนให้อีก ก็ต้องเปิดโปงกัน อืมอืม ก็ต้องเพราะนี่ผิดกฎหมายหมดนี่ครับ ครับ ผิดกฎหมายหมด อ่า แต่อันเนี้ยจะยากนิดหนึ่งเพราะว่านักการทูตเราก็บอกว่าอย่าไปเปิดศึกมาก อ่าอ่า แต่ว่าถ้าไม่เปิดศึกมันก็เติมอีก ก็ไม่จบไม่สิ้นสักที วันนี้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศถึงต่อสายหาหลายคนมาก นี่ก็เพิ่งต่อสายคุยกับรัฐมนตรีฝรั่งเศส วันนี้นะฮะ ครับแต่ในนามของความสัมพันธ์นะครับจะครบรอบ 170 ปีหน้า อืมอืม แต่ก็พูดเรื่องอื่นเยอะเลย พูดว่าเราต้องการคุยกับกัมพูชา2 ต่อ 2 พูดง่ายๆว่าคุณอย่ามายุ่งมาก อย่างเงี้ยผมว่าดีพอสมควร แล้วท่าทีฝรั่งเศสเขาว่าไงไม่รู้อาจารย์ โอ้เขาลวดลายอยู่แล้ว คุณกาย อืมอืม เขาก็ตอบ yes แต่ว่าไม่ yes จริงหรอก นะครับก็ไม่เป็นไรก็นี่คือประเทศบริวารเขา อ่า แต่อย่างน้อยเราส่งสัญญาณชัด ครับครับ เขาก็ต้องคิดแล้วเพราะว่าถ้าเขาไม่ทำเราก็ต้องมีการลดมีความช่วยเหลือแต่อันนี้เป็นเรื่องการทูตเดี๋ยวเขาว่าไปทีมมืออาชีพเดี๋ยวเขาจัดไป ครับ แต่ว่าถ้าเราปิดได้จริงเขาเติมไม่ได้จริงนะครับ ก็จะสิ้นสภาพเร็ว อ่าปิดให้ได้จริง แล้วก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงของกัมพูชาถาม รวมทั้งแก๊งที่อาจารย์พูดอะสแกมเมอร์ทั้งหลายแหล่ เดี๋ยวจะไปเรื่องปอยเปรตด้วยนะอาจารย์ ใช่ครับ ถามสั้นๆอาจารย์แล้วที่สุดแล้วชาวบ้านที่อพยพมา 17 วันแล้วอ่ะเขาก็อยากกลับบ้านเต็มทนแล้วอ่ะจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่อาจารย์ประเมินยังไง เห็นแจ้งกันมาบ้างบางพื้นที่ว่าปลอดภัยทางข้างบนนะครับแต่อย่าไปพูดมากเดี๋ยวพอบอกปลอดภัยเดี๋ยวกัมพูชาฟังคุณกายไปอีก
พวกนี้ก็ฟังทุกที่เรานี่เรื่องจริงนะ เอาเป็นว่าหน้างานเขาก็มีบริหารจัด ก็ การตรงนั้นอยู่ ฟังหน้างานฟังศูนย์ อ่า พอเขาบอกตรงไหนกลับได้ก็รีบกลับไปจะได้ไปดูว่าของอยู่ครบไหม บางอย่างไม่ต้องมาพูดออกสื่อก็ได้ ครับ นะอา ใช่ จารย์ ครับ นะเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของสแกมเมอร์อย่างปอยเปรตเองนะอาจารย์วันวิชิตครับเราเองก็โจมตีนะว่าปฏิบัติการว่านี่เราตรวจสอบชัดเจนแล้วนะว่าไม่ใช่พื้นที่พลเรือน แต่มันเป็นจุดที่มันเป็นซ่องสุมกำลังของทหารกัมพูชา ครับ แล้วมันก็มีประเด็นต่ออีกว่าเหมือนมีคนไทยอยู่ที่นั่น ครับ แล้วกัมพูชาเขาไม่ให้คนไทยออกนอกพื้นที่อาจารย์ ก็แต่ก็เห็นคนไทยปากแจ๋วนะที่บอกว่า ยังไงอาจารย์ เอาคุณดูเปล่าในคลิปมากมาย ยังไงบ้างอาจารย์ ก็บอกว่าเหมือนตำหนิเราด้วยซ้ำว่าเราตื่นตูมเกินเหตุเขาก็ไม่เห็นว่าคนเขมรจะอะไรทำอะไร เอาเหรอ อะไรเขาเลย เป็นคลิปบอกว่าคนไทยที่อยู่ที่นั่นบอก มี ว่า สุภาพสตรีท่านหนึ่งก็ไปพูดเนี่ยผมว่าคนไทยหงุดหงิดไม่น้อยนะครับ อ๋อ คือใดๆก็แล้วแต่ผมคิดว่าหนึ่งการปิดข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ต้องผมไม่อยากจะตำหนิหรือไปโจมตีไปประนามหรอกนะว่า คนที่ไปทำธุรกิจในปอยเปรตมันมีธุรกิจที่สุจริตจริง ๆ มีกี่ประเภท และมีสักกี่คนแยกตรงนี้ให้ได้ก่อน ไม่อยากจะประนามหรือตั้งข้อสงสัยพี่น้องร่วมชาติที่เขาต้องไปทำมาหากิน ครับ แต่มันอดไม่ได้ว่าธุรกิจหลักตรงที่ปอยเปรตคืออะไร อืม นะครับใน ครับ พื้นที่อาโคจรคนดีๆเขาไม่ไปแฝงตัวเขาไม่ไปทำการหลอกกุลกาย ดังนั้นเมื่อเราไปดำเนินการจัดการค่อยๆ แบบทางลึกไปเรื่อยๆค่อยอธิบายชุดสังคมโลกว่า โอ้พอเราจัดการที่ปอยเปรตโลกเขาโสมนัสปรีดากันมีคนมารีวิวให้นะครับแล้วนอกจากนี้ไม่ใช่ปอยเปรตอย่างเดียวไปยังพัทบองด้วยนะครับพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่เก็บคลังอาวุธหรืออะไรต่างๆเนี่ยนั่นหมายความว่าสิ่งที่กัมพูชาคิดว่าไทยไม่กล้าเราเริ่มกระจายไปพื้นที่ที่คิดว่าจะเป็นการส่งกำลังบำรุง หรือการลำเลียงทางทหารยุทธเพื่อจะเติมหรือปรับยุทธวิธีของเขาเนี่ย ครับ เราจัดการหมด ดังนั้นผมจะอธิบายอย่างหนึ่งว่ากองทัพไทยรอบเนี่ยคือจัดการคำถามพวก end state ว่าทำไมเราต้องไปดำเนินการทำลายสะพาน เส้นทางถนนอะไรต่างๆ เพื่อลดนะฮะโอกาสความสูญเสียให้กับทหารไทยและพลเรือนไทย ครับ ถ้าเครื่องยิง BM-21 มันไม่สามารถในเข้าใกล้ในพื้นที่ตั้งที่จะนำไปสู่ความเสียหายได้เนี่ยทำไมเราจะไม่ทำนี่เป็นการยับยั้งนะฮะผลกระทบซึ่งหน้านะฮะเป็นการป้องกันเหตุล่วงหน้าเป็นการป้องกันตัวเองล่วงหน้าซึ่งนะครับที่เราสามารถกระทำได้ ทั่วโลกก็ทำกันดังนั้นผมคิดว่านี่คือเป็นสิ่งที่ผมว่าเราคิดแผนตรงนี้ว่าเรื่องปอยเปรตเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้ายังมีพื้นที่ซ่องสุมมีเช่นการวางกำลังมีท่าทีการเคลื่อนนะครับของกลุ่มปฏิบัติการทางทหารเนี่ยผมคิดว่าไทยก็ดำเนินการอีกแล้วยิ่งเป็นภาพอย่างนี้ถามว่าผลกระทบในระยะยาว ส่งผลกับพลเมืองก็ส่งผลเขาก็ต้องหลบหนีหลีภัยอพยพเป็นภาระของรัฐบาลของเขา ชาวบ้านก็เดือดร้อน ชาวบ้านก็เดือดร้อนใช่ไหมครับว่าอาจจะเกิดขึ้นที่ไม่ปลอดภัยคือก็เขย่านะขวัญประสาทเขาได้ ดังนั้นผมคิดว่ากระบวนการอย่างนี้ต้องเรียนคุณกายว่าจะจบเมื่อไหร่นะครับก็เราไม่สามารถไปเร่งได้ แต่ก็เท่าที่จะดำเนินการให้เราลดการสูญเสียให้มากที่สุด แต่เราแคร์ความรู้สึกนะผมว่าทหารหรือฝ่ายการเมืองเขาก็ห่วงใยความรู้สึกพี่น้องประชาชนรับแสนรายที่ต้องจากที่พักพิงมาอยากกลับบ้าน ครับ นะครับแต่เราก็ไม่อยากสามารถที่จะบอกได้ว่าตรงไหนปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ว่าวันดีบาจีขึ้นมายิงระดมมาอีกดังนั้นก็ต้องเรื่องเข้าใจหรืออย่างว่าการให้สิ้นสภาพภัยคุกคามทางทหารของเขาเป็นอย่างไรนะสิ้นสภาพทางทหารเนี่ยหมายความว่าเขาก็มีกำลังในการที่ป้องกันตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่เป็นภัยคุกคามระดับต่ำที่ไม่สามารถจะมาต่อตีกับกองทัพไทย ครับ ในแบบเดิมได้เนี่ยคือความหมาย ครับครับ ครับ แล้วอย่างเรื่องของเวทีระหว่างประเทศเนี่ยอาจารย์คือวันนี้เองเราเห็นมีคลิปเหมือนกันนะวันนี้มีเปิดเผยมาว่าที่ปอยเปรตที่เราโจมตีอาคารสแกมเมอร์อะไรไปเนี่ยมันมีเหมือนมีคนเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วมันปักธงชาติประเทศจีน ครับ นะแล้วก็รวมไปถึงบทบาทของพี่ใหญ่ตรงเนี้ยอาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วจีนเขาจะมีบทบาทสำคัญหลังจากนี้ยังไงไหมฮะ ผมคิดว่าคือเขาก็มีท่าทีที่ระมัดระวัง ก็อยากให้เป็นการพูดคุยทั้งสองประเทศอยากให้เกิดสันติภาพ ครับ ส่วนเรื่องธุรกิจแบบนั้นกับทั้งธงจีนธงเขมรเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เข้าใจกันง่ายขึ้นด้วย ว่าเป็นน่าจะเป็นธุรกิจประเภทที่คุ้นชินร่วมกันทำกันมา ที่มันตลกคุณก็รู้ว่าไอ้ทั้งเครื่องสแกมเมอร์อะไรต่างๆเนี่ยกับฐานทัพที่การวางกำลังของฐาน อาวุธ เขมรเนี่ยอยู่ที่เดียวกัน นั่นก็แสดงว่าประโยชน์โพดผลที่กองทัพเขมรได้ท่อน้ำเลี้ยงได้ต่อท่อเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากเนี่ยแหละมวลผลผลิตจากตรงนี้จากทุนสแกมเมอร์ที่มาเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เขาต่อยอดให้เขา ครับ ดังนั้นไม่แปลกมันจึงเป็นคือการยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายต่อนะครับหนึ่งลดความจัดการเพิ่มความสูญเสียให้เขาจัดการธุรกิจนะฮะสแกมเมอร์ให้มันเกิดว่า
อันตรายให้มากที่สุดคือเกิดภัยคุกคามจนถึงวันหนึ่งเขาถอนการ ครับ อะไรแหล่งเขาอะไรการปฏิบัติการอาจจะไปอยู่ในภูมิภาคอื่น และขณะเดียวกันประชาคมโลกเนี่ยนกตัวที่ 3สำคัญที่สุด ประชาคมโลกได้เห็นความจริงว่าเราไม่ได้รังแกกัมพูชานะกัมพูชาทำตัวเอง ครับ นะครับโทษนะครับบางทีเป็นเด็กป .1 แต่ไม่รู้กาลเทศะที่ไปตบหัวนักเรียนป .6 ทุกวันน่ะแต่เด็กป .6 เราไม่อยากทำอะไรอ่ะก็ยังบอกว่ายังเป็นเด็ก แต่เด็กบางครั้งเราต้องตีบ้าง ปกป้องตัวเอง ใช่ฮะถูกไหมครับแล้วก็ต้องปกป้องว่าตีแบบไหนอ่ะ ครับ นะฮะตีแล้วก็ไปฟ้องพ่อแม่ก็ต้องบอกว่าเด็กไม่มีสัมมาคารวะ ชั้นใดชั้นนั้นผมคิดว่าบางทีสุภาษิตสำนวนฝรั่งเขาไม่รู้นะไอ้พวกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีต้องบอกเขานะครับ ต้องไปสอนสุภาษิตเขาตรงนี้ ครับ นะพูดถึงบทบาทจีนหน่อยอาจารย์ปณิธาน ครับ จีนเองก็เมื่อก่อนมีผู้แทนทูตพิเศษอะไรหรือแม้แต่เนี่ยเราเห็นคนเนี่ยที่ระโบกธงชาติไทยธงชาติจีนที่ปอยเปตกัมพูชาตรงนี้มันมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงอาจารย์ คุณกายคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังความเข้มแข็งทางการทหารของกัมพูชา ต้องเป็นชาติมหาอำนาจ และชาติไหนฮะ ชาติที่นึกขึ้นได้ก็เป็นชาติที่ผลิตอาวุธที่ไปเจอยุทโธปกรณ์ นั่น ตาม นะครับ เนินต่างๆที่เรายึดกลับมาได้ ก็ไม่ต้องออกชื่อประเทศก็ได้ เดี๋ยว ครับ แต่ท่านผู้ช แต่ ม ถูกไหม ก็ ประเทศ ดี ประเทศเดียวกันที่ ครับ ผมพูด ก็ต้องคุยกับเขา อืม ต้องคุยกับเขาอย่าให้เติม ครับ เขาก็บอกว่าตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยไม่ได้เติม แต่ว่ามันก็ทยอยส่ง เพราะว่าใบสั่งสุดท้ายเนี่ยมันปี 2017 ก็ต้องพยายามอย่าให้ส่ง ครับ นะครับแล้วที่เขาบอกว่าอาจจะมีรั่วไหล ก็ต้องร่วมมือกับเขาไปปิดการรั่วไหลเขาเอา serial number ใส่เข้าไปเขาก็รู้ ว่ามันรั่วไหลไปตรงไหน เป็นบริษัทในหน้าในประเทศใกล้ๆบ้านเราไหมก็ไปปิดเลย อันเนี้ยเราร่วมมือกับจีนได้เขามีทีมมาร่วมมือด้วย ครับ เขาก็เสียหาย อืม นะครับอันนี้ผมพูดถึงจีนนะ ครับ เพราะว่าที่เขาส่งทีมพิเศษเข้ามา ส่วนใครจะอยู่เบื้องหลังอาวุธเนี่ยมันมีอยู่ 4-5 ชาติ ถ้าเราดูชนิดอาวุธนะครับ ครับ มาจากยุโรปตะวันออกแทบทั้งสิ้นกับระเบิดก็มาจากรัสเซียที่ผลิตในรัสเซียด้วย แล้วก็ผลิตในประเทศแถวนี้ด้วย ครับ อันเนี้ยเราก็ไปคุยกันซะให้เรียบร้อย ถ้าเราจะทำให้เขาสิ้นสภาพ หรือว่า end state อย่างที่อาจารย์พูด ครับ คือ end state เนี่ยคือมันจบสิ้นสภาพทางการทหาร แต่ end game เนี่ยไม่ใช่ end game ขออภัยใช้ภาษาอังกฤษ end game ก็คือจบจริง ๆ ต้องให้คนสั่งการเนี่ยสิ้นสภาพ แต่จะสิ้นแบบไหนนะอายุไข ครับ ป่วยไม่อยู่หรือว่าเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับทีนี้เรื่องอาวุธเนี่ยก็ต้องคุยกันในวง ซึ่งวันนี้ก็จะคุยกันเหมือนกัน แต่จริงที่เราคุยกันเนี่ยเขาก็จะคุยกันประมาณ 5-6 เรื่อง ครับ นะครับเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเราคุยในเวทีนานาชาติสำเร็จ เราก็จะมาคุยกับกัมพูชาที่ GBC วันเนี้ย ครับ นะครับก็ไม่มีปัญหาผมว่ากัมพูชาก็อาจจะตอบสนองในหลายเรื่องเคยกู้กันมาแล้ว เรื่องโบราณสถานที่ใช้เป็นที่มั่นเนี่ยก็พังไปเยอะแล้วครับแทบไม่ต้องคุย ครับ แต่เรื่องชุมชนเนี่ยที่ยังฝังตัวไอ้เนี้ยต้องคุยพอคุยเสร็จแล้วต้องมาบอกเราด้วยว่า เราอาจจะต้องโจมตีต่ออย่างต่อเนื่องนะครับคลังอาวุธนะครับที่ปอยเปตหรือที่อื่นๆ แล้วโลกมนุษย์แต่โลกมนุษย์เรื่องสุดท้ายวันนี้ที่จะคุยคืนนี้ละเอียดอ่อนมาก ครับ คือถึงทราบพอไปโจมตีสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นแบบอิสราเอลคือความชอบธรรมมันหายไปเยอะนั้นกองทัพไทยถึงได้คำนวณแล้วก็ไม่อยากโจมตีเลยอันเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยระวังมากๆแต่ว่าถึงระวังยังไงถ้ามันกระทบเนี่ย ครับ ก็ต้องเตรียมตัวชี้แจง อ่า เพราะว่าถ้าจะให้สิ้นสภาพให้เยอะที่สุด end state ของการเป็นภัย ครับ state ของภัยไงก็คือว่าอาจจะต้องเข้าไปในบริเวณเหล่านี้ และอาจจะต้องลึกเข้าไป และอาจจะต้องพูดง่ายๆว่าทำลายหนักกว่านี้ ครับ ที่เห็นใช่ไหม อ่า บางชั้นเท่านั้นเอง ไม่ได้บอกทั้งหมด บางเสี้ยวเท่านั้นเอง บาง แต่ จุด ตะวันออกกลางหายไปทั้งตึกเลยครับ อ๋อไม่เหมือนกัน ซึ่งเราก็ทำได้แต่เราไม่ทำ อืม ระเบิดใหญ่กว่านี้มีไหมมี อ่า แต่ว่าทหารก็ยังคำนวณอยู่ว่า อ่า มันจะซับซ้อนหรือเปล่า ครับ แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องให้เขาตัดสินใจ อืม เราเท่าที่ทำอยู่เนี่ย อ่า ก็กดดันเขาเต็มที่แล้ว น่าเห็นใจ ครับ ทหารไทยได้โดนกดดันหลายด้าน ซึ่งแต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไร เราก็มีการเตรียมชี้แจงอยู่แล้ว ใช่ครับ ทุกการ ใช่ครับ ปฏิบัติการโจมตี ใช่ครับ โอ้แต่คุยเครียดๆมาตั้งนานคุณผู้ชมครับ เรามานะพักอมอะไรให้มันชุ่มคอกันหน่อยดีกว่านะครับพักอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนะมีของมาแจกให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับอาจารย์ครับนี่นะครับขอบพระคุณมากเลยครับนี่เป็นเม็ดอมซิงค์พลัสครับ จะเหมาะกับผมที่กำลังไออยู่ อายุอาจารย์พกติดตัวตลอดด้วยนะใช่ไหมนะฮะนี่คือผลิตภัณฑ์ My Basin จาก Greater Pharma นะครับมี 3 สูตรให้เลือกเลยนะครับที่มีคุณประโยชน์เนี่ยนะครับนะจากวิตามินหลากหลายชนิดเลยนะครับเนี่ยนะครับนะฮะนี่คือลูกอม My Basin นะครับมี3 สูตรให้เลือก
นะสูตรที่1นะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์แรนต์และก็มีเม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและก็กระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันก็เลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอีกครับคุณผู้ชมยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับมอบให้กับทั้ง2ท่านด้วยนะครับนี่ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยครับนะเป็นยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมี Seagull Electric ด้วยนะครับ Seagull Electric ครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยครับมองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนไซส์ใหญ่เสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวครับแล้วมีหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันดิจิทัล5 ลิตรควบคุมแม่นยำตรงตามความต้องการสุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มในครับนี่แล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีวันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับก็หาซื้อมาได้นะถ้าเกิดมีอาการแสบร้อนกลางอกต้องวันเกิดเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี Compact Break ด้วยนะครับ Compact Break ก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control นะครับแล้วก็ยังมียาธาตุน้ำขาวตราห่านคู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแล้วนี้มีแจกทั้ง2ท่านด้วยนะครับนี่ครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณนะครับ นี่ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับและนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมที่ด้านหน้าของพวกเราทั้ง3คนเลยนะครับนี่คือนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen นะก่อนเข้ารายการอาจารย์วิชิตบอกว่าอยากได้เหมือนกันไปใช้งานนะอาจารย์ปกติรายการแจกเยอะไหมฮะ อันนี้ไม่แจกเก็บไว้ก่อนจะมีแจกเหมือนกันแจกส่วนลดให้แจกส่วนลดให้นะครับจอเสริมสุดล้ำครับสามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อก็แสนง่ายเพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกกดเข้าหน้า Facebook เลยนะอาจารย์วิชิตหรือว่าอาจารย์ปณิธานถ้าสนใจนะเรามีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับใส่โค้ดคำว่า Let's Play AI ครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดด้วยนะครับเราคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่า Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แชมป์ของ CJ Express Clean D ของ Big C และก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมครับสนใจสั่งซื้อหรือว่าอยากจะผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่าไทยดิเตอร์เจนนะครับในวันนี้มีมามอบให้กับทั้ง2ท่านด้วยนะครับอาจารย์ครับนี่เชิญเลยครับนี่อาจารย์ปณิธานครับ ขอบคุณ ครับมอบให้เลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยผลิตภัณฑ์จากชนอโรมาทิกด้วยนะครับที่อยู่เบื้องหลังรายการของเราในวันนี้นะครับเราคุยกันถึงเรื่องการเมืองไปขอสั้นๆสักคนละประมาณไม่เกิน2 นาทีนะอาจารย์ขอแตะเรื่องการเมืองหน่อยได้ไหมวันนี้เนี่ยคนก็จะมองว่าแหมพลังประชารัฐอ่อนแรงลงไปแล้วแม่ทัพใหญ่อย่างลุงป้อมประกาศถอนตัวจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วจ้ะครับก็พอเข้าใจได้เพราะว่ารอบนี้มีพรรคการเมืองมีการมีสร้างความคึกคักนะครับแล้วก็หลายๆพรรคที่เปิดตัวเข้ามาเนี่ยแคนดิเดตบางคนก็แน่นอนว่าสังคมกำลังศึกษาอยู่แต่พลเอกประวิตรเนี่ยคือผ่านในช่วงจุดที่ตัวเองเคยจะคิดว่าระดมทรัพย์กำลังได้เยอะแยะเนี่ยผ่านไปตรงนั้นผ่านช่วงรุ่งโรจน์ไปตรงนั้นไปแล้วนะครับแล้วถ้าผมพูดตรงๆถ้ายังลงในนามพลังประชารัฐเนี่ยอันนี้ขอฟันธงนะยังไงในการเลือกตั้งครั้งต่อไป69เนี่ยพลังประชารัฐต่ำกว่า10 เสียงแน่นอนนะครับเอาสสเขตนะปาร์ตี้ลิสต์คราวที่แล้วก็อยู่ระดับหลักแสนก็สามารถ
น้อยได้อีกผมคิดว่าอันนั้นไม่ได้เชียร์นะเอาดูอย่างเงี้ยเอาง่ายๆปาร์ตี้ลิสต์หรือคะแนนของระดับพรรคที่เลือกพลังประชารัฐจะน้อยกว่าพรรคของพลเอกรังสีพรรคเกิดใหม่ซะอีกดังนั้นมันก็มีหลายๆพรรคใช่ไหมครับพรรคของดร.เอพรรคของหลายๆการหรือการกลับเข้ามาของพรรคประชาธิปัตย์อะไรต่างๆเนี่ยฐานเสียงที่จะแชร์ริ่งอะไรต่างๆเนี่ยไม่เหลืออะไรให้กับพลังประชารัฐนะครับรอบนี้ก็ต้องยอมรับว่าผมว่าท่านคิดถูกแล้วนะครับว่าถ้าสมมุติจะวางมือหรือยังรักษาพรรคไว้จะสู้ต่อเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าสมมติจะกลับมานะครับเป็นกอบเป็นกำในแง่ของสสเขตเนี่ยถ้าเกิน10ที่นั่งก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เพราะนั้นมันจะมีแต่คนโบกมือลาเนี่ยการรักษาไม่ให้คนจากลาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าพลเอกประวิตรท่านยังมีบารมีหลงเหลืออยู่คนที่อยู่เนี่ยจำใจอยู่หรือจำเป็นต้องอยู่หรืออยู่เพราะว่าเป็นการตอบแทนในความรู้สึกบุญคุณทางการเมืองหรืออะไรหลายอย่างว่าที่ท่านได้อุปการะให้โอกาสมาเนี่ยถ้าคนไม่ย้ายผมก็ต้องนับถือน้ำใจนะครับในภาวะที่คนภาวะยากลำบากแต่จะกอบกู้ไปด้วยกันเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องอยู่ในพิจารณาแต่จะกลับมาเป็นตัวเลือกหรือเป็นตัวเลขผสมในการเป็นรัฐบาลหรือไม่เนี่ยอยู่ที่ตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองนะครับเรื่องของตัวเลขก็มาจากสิทธิ์ของพวกเราทุกคนครับแล้วเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก็ถือเป็นโจทย์ใหญ่ท้าทายรอรัฐบาลชุดใหม่ที่จะมาแก้ปัญหาด้วยเหมือนกันนะอยากให้อาจารย์ปณิธานฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยตอนนี้เตรียมตัวเลยมีดีเบตข้อมูลเต็มไปหมดเลยอาจารย์เรื่องการเลือกตั้งผมเนี่ยสนใจเรื่องนโยบายความมั่นคงและการต่างประเทศมากนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกๆที่เราจะเห็นพรรคหลายพรรคนำเสนอเรื่องนี้และที่น่าสนใจที่สุดก็คือประชาชนตอนนี้มีความรู้เรื่องนี้เยอะมากการเลือกนโยบายเนี่ยจะน่าสนใจที่สุดเพราะว่าประชาชนจะรู้เลยว่าจะมีกลุ่มพรรคการเมืองที่เสนอนโยบายความมั่นคงการต่างประเทศแบบสุดตรงเลยและอาจจะได้ใจบางคนนะครับแต่อาจจะรู้ว่าอาจจะทำได้ไม่หมดแต่ก็อยากจะเลือกนะครับแล้วก็กลางๆที่สมดุลเป็นสมดุลใหม่ที่เราประชิดจีนประชิดสหรัฐประชิดเพื่อนบ้านเราแล้วก็จัดการให้ได้ประโยชน์ก็มีแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ค่อยสนใจก็สนใจเรื่องปากท้องเรื่องการเมืองภายในเรื่องน้ำท่วมก็ไม่ว่ากันก็3กลุ่มนี้ผมก็กำลังประเมินอยู่ในใจก็อยากจะให้ทุกพรรคเนี่ยทำให้ดีเหมือนกันหมดมันจะได้ไม่แตกต่างแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ชมตัดสินใจได้เลยแต่รอบแรกเนี่ยว่ายกแรกจะให้คะแนนใครในเรื่องการทหารความมั่นคงการต่างประเทศแต่มันมีอีกหลายยกนะฮะกว่าจะถึงกุมภาอันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่สุดที่เรายังไม่เคยเห็นอาจารย์มาวิชิตก็คงจะเห็นด้วยและอาจารย์ก็อยู่ในส่วนนั้นด้วยนะครับก็จะเห็นว่ามันจะเปิดหมดแล้วนโยบายสาธารณประเภทนี้ที่ปิดไว้นานก็ดีนะครับวางกำลังใหม่จัดระบบกองทัพใหม่จัดงบประมาณจัดระเบียบเพื่อนบ้านจัดระเบียบมหาอำนาจทำได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมว่าประชาชนตัดสินเองเก็บข้อมูลกันเยอะๆนะครับสุดท้ายผลประโยชน์ก็ตกมาถึงประชาชนอย่างพวกเราทุกๆคนนั่นแหละนะครับพูดถึงเรื่องชายแดนเราถามไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการคุณผู้ชมครับท็อปิกวันนี้ของเราคุณคิดว่าการประชุม GBC จะช่วยให้สถานการณ์ชายแดนดีขึ้นหรือไม่อยากถามคุณผู้ชมกันหน่อยนะครับบทตั้งแต่ต้นรายการจนถึงวินาทีนี้กอไก่บอกดีขึ้นขอไข่บอกไม่ดีขึ้นขอควายบอกไม่แน่ใจเสียงส่วนใหญ่เทไปทางขอไข่อาจารย์ไม่ดีขึ้นครับไม่เชื่อว่าจะเป็นทางออกของสันนิษฐานมันมา3รอบแล้วก็ยังแย่กับเก่าอีกครับเพราะฉะนั้นก็แต่ว่าก็อย่าเพิ่งหมดหวังก็ยังเป็นกลไกที่สำคัญอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆภาคส่วนด้วยโดยเฉพาะทหารแนวหน้าที่เสียสละเพื่อพวกเราทุกๆคนนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ปณิธานมากๆเลยนะครับขอบคุณอาจารย์วรวิชิตด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย
กดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง